สำบายดีพี่น้องอ่านี่ก็ได้เฮ็ดมาหลายเติบเลยเด้อก็ชั่วโมงกว่าแล้วว่าจังสันซากะเกี่ยงไปแน่แหละจนว่าเอารถออกจากบนจอดรถนั่นก็ได้ขั้นหนึ่งแล้วยังอีกขั้นหนึ่งแต่ก็เกี่ยงสมควรอยู่เนาะพี่น้องเนาะเสร็จไปหลายกะเมื่อยว่าจังสันซาคือสิเบิดเท่านี้ล่ะนอกจากว่าไปพักผ่อนเอาแห้งว่าก่อนเนาะพี่น้องเนาะอืมอ่าโชคดีแต่ว่าล่มมันก็มีอยู่แต่มันบ่แห้งปานใดดอกพี่น้องหมู่กองก็เฮือนไผเฮือนมันก็เฮ็ดไผเฮ็ดมันเนาะพี่น้องเนาะอืมพวกผู้บ่าวผู้แพ้วกันย่างผ่านมาแถวนี้มันว่าอยากมาส่วนน้ำหมอกออกซอยนั่นล่ะก็เลยบอกเพิ่นว่าโอ้ยบ่สิเฮ็ดเองดอกว่าสังสรรค์เพิ่นว่าโอ้ยมันคือขี้ทีแทบบ่เท้าลุงท่อนก็เลยโอ้ยมีลูกหลานสิเฮ็ดซอยอยู่ว่าจังซั่น ความจริงก็บ่มีหยังเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่อยากจ้างเพิ่นเพราะเคยถึงมาปีหนึงคือสิมันมอง15ปีขึ้นหลังพุ่นละหรือว่า20ปีขึ้นหลังพุ่นเด็กน้อยมาเพิ่นก็มาสิไปเฮ็ดให้หั่นล่ะส่วนนำออกเนาะพี่น้องเนาะมันถามหลายปานใด30โอเค30เด้อเอาเงินให้เพิ่น30ให้เพิ่นเฮ็ดเด้อเอาเงินให้เพิ่นเลยว่าจังซั่นเพราะว่าบ่อยากให้เพิ่นมาถามเอาน้ำเฮาใหม่ก็จกเงินให้เพิ่นมันลุงท่อนก็มานั่งอยู่ในเสยมังอยู่เขาจะบีกจากครึ่งชั่วโมงนึงไปจอบเบิ่งเพิ่นบ่เห็นเลยเพิ่นปบหนีพี่น้อง เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นบ่ได้ส่วนบ่ได้เฮ็ดหยังให้เลยบ้าว่าขาดเขตนั้นต่อมาบ่ได้จ้างเพิ่นบ่เฮ็ดเองเนาะพี่น้องเนาะ ก็เกี่ยงสมควรอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะเอาเด้อพี่น้องเด้อพบกันไหมสำบายดี